1 นาทีรีเช็คด่วนครับคุณผู้ชมครับพื้นที่กรุงเทพมหานครบางส่วนรวมไปถึงปริมณฑลล่าสุดเรดาร์จับได้นะครับว่ามีฝนตกพื้นที่จุดไหนบ้างที่ตกเม้นต์มาบอกหน่อยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเพจทีลมฟ้าอากาศเอามาเตือนเอาไว้นะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของฝนตกถึงแม้ว่าพายุฤดูร้อนจะผ่านไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแต่ในกรุงเทพมหานครบางจุดรวมไปถึงปริมณฑลยังมีฝนตกอยู่นะครับคุณผู้ชมครับพื้นที่ไหนบ้างที่ตกตามเรดาร์นะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือมีสายไหมคลองสามวาบางเขนกรุงเทพมหานครชั้นในประเวศพระประแดงบางพีสมุทรปราการพระสมุทรเจดีย์คุณผู้ชมครับที่ผมไล่มาทั้งหมดจุดไหนบ้างที่ตกเม้นมาบอกหน่อยหรือว่าสถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้คือวันที่2 พฤษภาคม 2569 นะครับณขณะนี้ที่ผมอัดอยู่นั่นก็คือเวลา 8:15 นาทีเม้นมาบอกกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับหากไม่อยากพลาดเรื่องราวข่าวสารดีๆแบบนี้กดติดตาม1 นาทีรีเช็คครับ